ค่ะพี่ไอรินะคะ สวัสดีค่ะน้องเอมิโกะนะคะ วันนี้เราจะมาทำหมูโคตาสึนะคะ ส่วนผสมมีเนื้อหมู ไข่ไก่ แป้ง ขนมปัง เกลือ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกก็หยิบหมูขึ้นมาแปะเกลือนะคะไม่ทำแบบนี้เสร็จแล้วเราก็เอาไปใส่แป้งแล้วก็ใส่แป้งอีกด้านหนึ่งนะคะแล้วเราก็เอาไปใส่ขนมปังได้แล้วนะคะอันที่สองนี่แล้วก็มาพักไว้ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปทอดกันนะคะ ไปกันเลยมา